อันนี้เขียนขอไปช่วงเทศกาลเนาะก็จะมีพวกเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเขียนไปด้วยว่าจำเลยเพียงต้องการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีกับเพื่อนๆและครอบครัวเหมือนคนอื่นๆที่มีชีวิตปกติทั่วไปตะวันนะคะทานตะวันตุลานนท์ตอนนี้เป็นนักกิจกรรมอิสระค่ะแล้วก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเรียนคณะนิติศาสตร์ค่ะจริงๆตอนเด็กเป็นคนขี้อายมากแบบขี้อายมากไม่กล้าพูดไม่กล้าถามไม่กล้าอะไรกับใครเท่าไหร่ไม่สนใจการเมืองเลยแล้วคิดว่าแบบการเมืองเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากเราไม่ควรไปยุ่งเราก็มักจะได้ยินคำว่าแบบนักการเมืองเป็นคนสกปรกอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรืออยากจะไปเข้าใจกับการเมืองเลยด้วยซ้ำตอนนั้นจนกระทั่งช่วงปี63เนี่ยแหละค่ะมันเริ่มมีคนพูดถึงเรื่องการเมืองมากขึ้นเราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรวะทำไมคนถึงออกมาพูดทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องพรรคการเมืองหรือเรื่องสถาบันเองก็ตามสถาบันกษัตริย์อะค่ะจนเราก็เริ่มแบบศึกษาก็เลยอ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่ามันจริงๆมันคือทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราเลยมันตั้งแต่เราตื่นยันนอนหลับทุกอย่างมันคือการเมืองหมดเลยจริงๆตอนนั้นเรียนอยู่ที่สิงคโปร์มันเป็นช่วงที่เราปิดเทอมพอดีแล้วก็กลับมาที่ไทยพอกลับมาที่ไทยแล้วโควิดมันเริ่มระบาดหนักเนี้ยค่ะที่สิงคโปร์เขาก็เลยให้เรียนออนไลน์ที่ไทยได้แล้วก็มีการไปร่วมม็อบร่วมอะไรด้วยเริ่มจากการเข้าร่วมการชุมนุมในฐานะมวลชนอิสระก่อนพอได้ลองไปแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเปลี่ยนแปลงแหละคนเยอะขนาดนี้พลังจากคนเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจหลังจากนั้นก็อยากจะไปร่วมม็อบเรื่อยๆก็ไปร่วมม็อบไม่ว่าจะไปเองก็ไปคนเดียวก็ไปไม่มีใครไปด้วยก็ไปคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเรากลัวด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมว่าแบบสมมุติว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ม็อบอาจจะมีการสลายชุมนุมอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะไปเพื่อแบบอยากจะเผื่อจะช่วยอะไรเขาได้บ้างอะไรเงี้ยจับพี่ได้จับพี่ได้มันเป็น112ที่เกิดจากการไปไลฟ์ตอนที่ขบวนเสด็จจะผ่านเพราะว่าตอนนั้นม็อบชาวนาถูกย้ายไปเพราะว่าขบวนเสด็จจะผ่านหนูก็เลยโกรธมากแล้วก็ไปไลฟ์ประมาณว่าทำไมถึงไม่ไปฟังเขาไปช่วยเขาแก้ปัญหาแต่ทำไมถึงไปให้เขาออกเพียงเพราะจะมีขบวนเสด็จผ่านอะไรเงี้ยก็โดน112มาก็ไม่ได้คิดว่าจะติดนะคือแต่ว่ามันก็มีนิดนึงว่าเอ๊ะหรือเราจะติดว่าอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าคืนก่อนหน้านั้นอ่ะหนูก็นั่งสั่งเสียเพื่อนไว้ว่าถ้าสมมุติว่าติดอย่างนู้นอย่างนี้แต่จริงๆหนูไม่คิดว่าจะติดหรอกที่สั่งเสียไปอ่ะหนูกะว่าสั่งเสียเอาเท่เฉย เหมือนจำไม่ค่อยได้แต่ประมาณว่าแบบถ้าติดไปก็แบบเหมือนฝากต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปปุ๊บกลายเป็นว่าเขาถอนประกันจริงๆหนูก็หนูจำได้ว่าพี่ทนายบอกว่าหนูอยู่ท่านี้ทับอกแบบนี้ซึ่งหนูก็ตกใจว่าติดเหรอวะอะไรเงี้ยแต่เสร็จปุ๊บหนูก็แบบบอกกับเพื่อนๆว่าแบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เข้าไปโอเคตอนแรกเลยที่เดินเข้าไปเราก็มองบรรยากาศรอบๆมันก็ต่างจากในหัวที่เราคิดเหมือนกันเพราะว่าที่เราเคยดูหนังเนาะกับความเป็นจริงมันก็ค่อนข้างต่างกันเพราะว่ามันกลายเป็นว่าคุกมันเหมือนโรงเรียนประจำเลยมีพี่คดีอื่นนะคะมาพร้อมกันก็เขาก็ซักประวัติอย่างนี้ไปแล้วเราก็ขึ้นพร้อมกับพี่คนนั้นแล้วเขาก็ถามเราว่ามาคดีอะไรหนูก็บอกว่า112เขาก็112คืออะไรหนูก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าแบบมันเกิดแบบนี้เราไปทำแบบนี้ก็เลยแล้วก็โดนอันนี้มาเขาก็ฟังแล้วก็เหมือนรู้สึกไปกับเราแบบมันไม่ยุติธรรมเลยเนาะอะไรเงี้ยแล้วพอนอนไปปุ๊บก็ตื่นมาพอตื่นมามันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดิ่งไปหมดมันเคว้งมากแล้วหนูรู้สึกว่าใจมันโหวงมากหนูไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรเพราะหนูไม่เคยเป็น
มันโหวงแปลกๆแล้วมันกลายเป็นว่ารู้สึกดิ่งไปหมดหนูก็งงมันคืออะไรวะเนี่ยด้วยความที่มันโหวงตรงแบบตรงอกหน้าอกมากหนูก็เลยนั่งทุบหน้าอกตัวเองอะนั่งทุบปึ๊กอยู่อย่างเงี้ยเพราะไม่รู้จะทำยังไงมันโหวงแบบมากแล้วหนูก็นั่งทุบอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่กล้านอนเลยจำได้ว่าถ้าจะไม่ผิดวันนั้นเป็นวันพุธแล้ววันพฤหัสเนี่ยก็มีทนายมาเยี่ยมวันนั้นก็น้ำตาแตกกับทนายเหมือนกันวันศุกร์ก็มีคอนเฟอเรนซ์คือคุยแบบผ่านจอกับแต่ว่าคุยกับศาลนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ทนายมาเยี่ยมไม่ได้แล้วพอวันจันทร์เราก็รอทนายมากลายเป็นว่าวันนั้นทนายไม่มาแล้วแทนที่เราจะเข้าใจว่าทนายไม่ได้มาเยี่ยมนะแต่เราหลอกตัวเองว่าสงสัยทนายไม่มาเพราะเราจะได้ออกแน่เลยหนูก็หลอกตัวเองไปเรื่อยว่าเอ๊ะหรือเราจะได้ออกวะหรือเราได้ประกันทนายก็เลยไม่มาเยี่ยมแล้วพอมันเริ่มแบบ5 โมงเย็น6 โมงเย็นทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วก็โอเคไม่ใช่ละทนายไม่มาเยี่ยมเฉยไม่ใช่ว่าเราจะได้ออกคืนนั้นเป็นคืนที่แย่ที่สุดคือน้ำตามันก็ไหลบ่อยเหมือนกันไม่ว่าจะนั่งจะนอนแล้วหนูก็แบบลุกขึ้นมาแล้วพูดกับผู้ต้องขังคนอื่นหนูทำอะไรผิดหรออะไรเงี้ยหนูรู้ว่าคำที่หนูพูดออกมาหนูไม่ได้พูดกับเขานะหนูอยากถามคนที่เอาหนูเข้ามาหนูอยากรู้ว่าหนูทำอะไรผิดหรอเพราะว่าแบบมันมีเหตุมีผลอะฮัลโหลเนี่ยออกแล้วกำลังออกเลยโอเคเดี๋ยวจะถึงแล้วบอกนี่ออกจากบ้านครั้งแรกในรอบกี่วัน จริงๆล่าสุดก็เพิ่งออกไปนะคะเขียนคำร้องขอไปก็คือตอนนั้นขอไปประมาณ6 วัน 7 วันได้แต่ว่าเขาให้แค่3 วันรู้สึกยังไงเวลาได้ออกจากบ้านแต่ละครั้ง ก็ดีนะคะมันถามว่าดีใจมันก็ดีใจแต่ว่ามันก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไมเราต้องดีใจด้วย ทั้งที่มันก็ควรออกจากบ้านได้อะไรเงี้ยคือหนูว่านั่งถ่ายIGแล้วก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆรับปริญญาที่สิงคโปร์เขาบินกลับไปรับแล้วล่ะหนูก็ดีใจกับเขานะดีใจกับเขาแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ว่าเราไม่ได้ไปรับปริญญานะแต่ว่าแค่ออกจากบ้านอ่ะยังต้องเขียนคำร้องขอก่อนเลยอ่ะจะไปเอาอะไรกับการไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะมันดูยากดูไกลไปเลยอ่ะจริงๆตอนแรกหนูก็ไม่มีความคิดที่อยากจะเรียนนิติหรอกแต่ว่าหนูไปเจอลุงคนหนึ่งแกเป็นรองประธานศาลฎีกาหนูคิดว่าตอนนี้คงพูดชื่อแกได้แล้วว่าแกตกงานแล้วแกชื่อวิชิตลีธรรมชโยไหนลุงแนะนำลูกหมาสิแนะนำลูกหมาไอตัวนี้ชื่อตะวันเอาอย่ากัดกัน ไอตะวันมันดุมันเป็นขาโจอ๋อตะวันเป็นขาโจช่วงแรกๆหนูยังไม่รู้จักกับแกจนกระทั่งหนูไปทำกิจกรรมช่วงเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยแหละแล้วก็มีพี่คนนึงเดินมาว่าเนี่ยมีคุณลุงคนนึงอ่ะแกชอบมากเลยนะที่เราไปทำกิจกรรมแกอยากเจอพี่เขาก็พาลุงแกมานี่คนนี้แล้วแกก็ขอถ่ายรูปหนูก็ถ่ายกลายเป็นว่าแกก็ส่งรูปมาในเฟซตอนแรกหนูก็งงว่าใครวะหนูก็พอดูรูปเลยอ๋อคนนี้ลุงคนนี้นี่เองอะไรเงี้ยก็เลยกดรับเฟซคุยกลายเป็นว่าแกก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบให้คำปรึกษาเราได้ดีเหมือนกันคือมันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเรียนหรือเรื่องชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยแกก็ชอบพูดมาว่าเนี่ยเรียนนิติสิจบมานะเดี๋ยวสอบตัวทนายแล้วก็ไปสอบผู้พิพากษาสิอะไรเงี้ยแกชอบพูดหนูก็เลยเรียนก็เรียนแต่ตอนแรกก็ตั้งใจว่าแบบเหมือนแค่เรียนเอาไว้ให้ได้รู้ให้ไว้ได้ใช้ในการทำกิจกรรมแต่พอหลังจากติดคุกปุ๊บความคิดเปลี่ยนเลยปึ้งโอเค
จะเรียนนิติจะตั้งใจเรียนแล้วก็จะทำตามที่ลุงบอกจะสอบทนายจะไปสอบก็อาจจะสอบผู้พิพากษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นในความคิดก็แบบเผื่อมันจะทำอะไรได้บ้างเผื่อจะเปลี่ยนแปลงระบบความยุติธรรมของไทยอะไรได้สักอย่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้นะโอ้นะโอ้โอ้โอ้ต้องร้องไห้ครับไม่ไปนะ ไปไหนไม่ไปด้วยนะ ไม่ไปอ๋อไปด้วยไม่เป็นไรแต่ทำใจไม่ได้ ก็เดี๋ยวไว้กลับมา กลับมาจริงเหรอ มั้ง กลับมาจากไหน กลับมามั้งจริงๆหนูต้องพูดตามตรงว่าที่หนูคุยกับเพื่อนไว้ก็คือแผนนี้เนี่ยมีอยู่2 ทางคือถ้าไม่สำเร็จก็ตาย แต่คิดว่าคงรอดแหละ คิดในทางที่ดีว่าคงรอดคงได้ออกมา จะพยายามออกมาให้ได้แล้วก็ถ้ามันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ก็สู้กันต่อไปอยู่แล้วคงไม่เป็นแอคชั่นสุดท้ายถ้าที่วางไว้มันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะจริงๆไม่ได้กลัวอะไรเลยเพราะรู้สึกว่าถ้ากลัวจริงๆเราคงไม่กล้าไปถอนประกันวันนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนเราแสดงให้มันเห็นด้วยว่าเราไม่กลัวเพราะว่าเขาคงอยากจะเอาคนที่กล้าเนี่ยไปติดคุกเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้กลัวแต่มันเป็นอีกการแสดงออกหนึ่งด้วยที่ถึงอยากจะทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้กลัวนะแล้วไม่เคยกลัวเลยต่อให้จะทำยังไงก็ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีทางไหนก็สุดท้ายแล้วเราไม่กลัวหรอกศาลอย่าดูถูกอุดมการณ์ของพวกเราและอย่าคิดว่าพวกเรากลัวและอย่าคิดว่าไม่มีใครกล้าแลกชีวิตและอิสรภาพกับการต่อสู้หรืออุดมการณ์เลือดต้องแลกมาด้วยเลือดค่ะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะอันนี้วางหนังสือไว้จริงๆห้องรกกว่ามากแต่ว่าจัดได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะตรงนี้เป็นโซนที่วางหนังสือไว้ก็พวกนี้จะเป็นหนังสือที่อันนี้ที่ซื้อมาเองแล้วก็จะมีหนังสือของที่มอพวกนี้ค่ะส่วนอันนี้ก็มีน้องให้มาเป็นของขวัญเป็นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาส่วนอันนี้เป็นหนังสือฤดูกาลประชาชนนะคะอันนี้ก็เขาให้มาด้วยความที่ในนี้มีหนูอยู่ด้วยในหนังสือที่เขาสัมภาษณ์ไปแล้วพี่เขาก็ให้มาส่วนอันนี้เขาก็ให้มาเหมือนกันเป็นหนังสือที่ตอนนั้นสัมภาษณ์แล้วเขาก็เอาหนังสือมาให้เป็นของฝากก็ยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอมากค่ะเป็นของพี่ตะวันวัทุยาเป็นศิลปินนะคะเขาวาดรูปเป็นรูปสเก็ตของแต่ละคนอันนี้เขาให้มาได้มาค่ะแล้วก็มีอันนี้ซื้อมาด้วยเป็นโปสเตอร์ของ6 ตุลาค่ะอันนี้เป็นเจอที่ของตาใสมือปืนป๊อปคอร์นค่ะเขาให้ตอนนั้นเป็นวันเกิดก็เลยให้มาแล้วก็มีเข็มกัดของไฟเย็นค่ะยกเลิก1-2อันนี้เพื่อนให้มาเป็นเสืออ้วนกับแมวจริงๆมันจะ
ที่น้องเครียดเพราะว่าจริงๆไอติมหล่นแล้วมันเป็นไอติมละลายแต่ว่ามันเป็นอันเล็กแล้วมันหายไปแหละอันนี้จะเหมือนพระพุทธรูปแต่ว่าถ้าลองซูมหน้าไปดีๆมันจะเป็นเอ็กกับกูเขาก็คือจะเป็นสวมหน้ากากกูเขาจะเป็นพระพุทธรูปแบบนี้จริงๆหนูว่าจะเอาไปตั้งไว้คอนโซลหน้ารถเอาไว้บูชา เพื่อจะได้รอดปลอดภัยแล้วก็จริงๆอันนี้มีเปียโนด้วยแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วเคยเรียนเมื่อนานมากแล้วหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ก็พอพื้นฐานได้แล้วแต่ว่าฝีมือไม่ค่อยได้แล้วโหอันนี้ยากละ เล่นผิดได้ เล่นผิดได้ลองดูนะ คือ สักหนึ่งท่อน ตอนช่วงก่อนที่จะมาทำการเมืองค่ะหนูก็มีออกไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับพี่สาวไปคาเฟ่ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันได้มาทำการเมืองเรื่องกิจกรรมทางการเมืองมากขึ้นเงี้ยมันกลายเป็นว่าแทบทุกวันเงี้ยทุกวันเลยแหละในหัวมันจะคิดว่าแบบเราอยากจะทำอะไรดีเราอยากทำกิจกรรมแบบไหนดี เราควรจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าพอเราคิดทุกวันอะจนมันทำให้เราลืมไปแล้วว่าแล้วตอนก่อนหน้านี้เราเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยเวลาหนูสัมภาษณ์อย่างเงี้ยมันก็จะมีคำถามแบบนี้แหละว่าก่อนหน้าทำอะไรแล้วชีวิตวัยรุ่นอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบจะคิดนิดนึงก่อนว่าว่ะแล้วก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วเราทำอะไรมาก่อนวะเพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันแทบจะลืมไปแล้วอะชีวิตตรงนี้มันกลืนตรงนั้นไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ